walking by the Spirit and loving one another, we will want to lift those burdens from each other. เราก็ดำเนินชีวิตของเราอยู่ในจิตวิญญาณเพื่อเราจะได้ช่วยรับภาระของเขาเหล่านั้น We will desire to comfort one another, to encourage one another. จิตวิญญาณของพระเจ้าก็อยากให้เราช่วยเขาโยนให้เขากลับมาเราให้กำลังใจเขาให้คำปรึกษาของเขา So bearing one another's burdens happens ช่วยรับภาระของ from กัน those และ who กัน are walking by the Spirit. คนที่จะช่วยรับภาระของกันและกันได้ก็คือคนที่ดำเนินอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ He says, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. ต้องช่วยรับภาระซึ่งกันและกันดังนั้นท่านจะได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระคริสต์ Well, this law of Christ, what is that? บทบัญญัติของพระคริสต์นี่คืออะไรครับผม This is a different term than the law of Moses or the law of God, speaking of the Old Testament law. ถ้าเรามาดูแล้วแตกต่างกับกฎพระบัญญัติของโมเสสก็ดีบัญญัติของพระเจ้าก็ดีซึ่งพูดอยู่ในพระบัญญัติเก่านั้น I think it is two things. First, it is Christ's example. อันนี้เปรียบเสมือนบทบัญญัติของพระคริสต์ก็คือการเป็นตัวอย่างของพระคริสต์พระองค์จะทำยังไงในสถานการณ์อย่างนี้ It is Christ sitting with the tax collectors and the sinners as the Pharisees looked in and said, "Why do you do that?" ตัวอย่างเราเห็นไหมตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราได้นั่งร่วมรับประทานอาหารกับพวกที่เก็บภาษีหรือพวกคนผิดคุณบาปนอกศีลธรรม It is Christ feeding the thousands because they needed bread and healing those who were blind and diseased. องค์เลี้ยงคนเป็นพันๆคนพวกเขาหิวพระองค์รักษาคนที่เจ็บคนที่ป่วยเพราะว่าเขาเจ็บเขาป่วย It is Christ sitting with his disciples and training them, teaching them, showing them his love. นั่งกับพวกสาวกของพระองค์แล้วก็สอนเขาในเรื่องความรักของสาวกของเขาของพระองค์ It is also, in one sense, a new commandment. นี่อย่างในบทบัญญัติ In John 13:34, Christ says, "A new command I give you, that you love one another." ในจอห์นบทที่13ข้อ34ได้จารึกไว้ว่าอันนี้คือบทบัญญัติอันใหม่ซึ่งเราได้มอบให้แก่พวกท่านซึ่งเป็นสาวกของเราจงรักซึ่งกันและ I กัน thought about that for a while, and ผมก็คิดอยู่ในเป็นบางครั้ง this doesn't mean that in Old Testament times they weren't to love one another, and now they are. ไม่ใช่พระสัญญาเก่าที่บอกแต่ว่าพระสัญญาใหม่นี้บอกเดี๋ยวนี้แหละ For in Leviticus 19 it says, "Love your neighbor as yourself." เลวีบทที่19ก็บอกไว้แล้วว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนกับตัวเราเอง God always showed his care and provision for people and asked them to care for one another in the Old Testament and the New Testament. พระเจ้าของเรานี้เป็นพระเจ้าทั้งพระสัญญาเก่าพระสัญญาใหม่ด้วยพระองค์มีความเป็นห่วงเป็นใยอยากให้เรารักซึ่งกันและกันด้วย In the Old Testament, the farmers were asked to leave the corners of their field so the poor could come and eat. ในพระสัญญาเก่าเราจะเห็นตัวอย่างง่ายๆว่าพระองค์บอกให้พวกคนที่ได้เก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยอย่าไปเก็บหมดจงเหลือไว้บ้างสำหรับคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินเพื่อเขาจะได้ไปเล็มไปเก็บของ In the New Testament, the deacons of the church were asked to distribute to the needs of the widows and the poor. แล้วในพระสัญญาใหม่พระคำของพระเจ้าก็ได้สอนเราจงช่วยเหลือคนลูกกำพร้าแม่ไม้ที่มีความต้องการไม่มีคนช่วยเขา But I think what this law of Christ is, and this new command of Christ, is to love in the way that Jesus loved. นี่ถ้าเรามาศึกษาดูละเอียดแล้วบทบัญญัติของพระคริสต์ก็คือว่าให้เรามีความ Being willing to lay down our lives for one another. มีความรักแบบพระคริสต์จึงสามารถที่จะเอาชีวิตแทนชีวิตเพื่อนหรือรักของเราในครอบครัวของพระ Jesus เจ้า says that no greater love is there than the one who laid down his life. องค์พระเยซูคริสต์เจ้าสอนเราว่าไม่มีความรักอะไรยิ่งใหญ่นอกเหนือที่บุคคลนั้นจะได้เอาชีวิตของเขาเพื่อเพื่อนของเขา And I believe that this law of Christ can only be fulfilled by those who are believers. ผมเชื่อว่าบทบัญญัติของพระคริสต์นี้จะทำตามได้ See, people who are unbelievers คนที่เขาไม่เชื่อ can show love to one another. ในพูดที่ว่ารักซึ่งกันและกันอย่างนี้ Thousands of unbelievers, maybe millions, will donate money to Haiti. มีหลายคนที่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้า They will travel there and they will help and they will sacrifice. เขาไปที่โน่นด้วย And that is good and that is
right. เป็นการดีเป็นการที่ถูกต้อง But fulfilling the law of Christ is specifically a command to the believer. ตามบทบัญญัติของพระคริสต์อันนี้พระองค์ให้บัญญัติสำหรับคนที่มีความเชื่ It's only those that have Christ living in them that can love as Christ loves. คือคนที่เขามีพระคริสต์อยู่ในใจเขาและความรักของพระคริสต์อันนี้จะสามารถให้เขามีความรักเหมือนพระองค์ได้ออกไปข้างนอก So what's the difference? มันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ย If I give food to the poor โดยการ and ที่ an unbeliever gives food to the poor, เอาเงินให้คนที่ไม่เชื่อเขาก็เอา have we not both followed the example of Christ in giving? เขาก็ไม่ได้ทำตามในคำที่พระคริสต์ได้เป็นผู้สอนเขา The difference is in our motivations and our reasons for doing something. การที่เขาทำเนี่ยเขาทำอย่างไร It is good to give, เป็นการดีที่เราให้ but those that do it, walking by the Spirit and filled with the love of Christ, give in order to give glory to Christ, บางคนที่ก็ให้คนที่ก็ and มีพระคริ therefore สต์ fulfill the เพื่อ law ที่จะ of Christ. ให้เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระคริสต์ไม่ใช่ถวายตัวเขาเองอันนี้เพื่อจะได้ทำตามบทบัญญัติของพระคริสต์ It's not always the action itself, but the motivation behind the action ไม่ใช่การกระทำ that determines whether the action is good or แต่ not. ว่าที่เขาทำนั้นก็ทำว่าเป็นความทำด้วยตัวเขาเองหรือว่าทำเพื่อพระคริสต์ A pastor I listened to gave this example. แอสเตอร์คนหนึ่งที่ผมได้ฟังเขานี่คือยกตัวอย่าง He said, "What if on my wedding anniversary ถ้าเป็นวันครบรอบแต่งงานของผม I picked up a dozen red roses ผมได้เอา on the way กุ home หลาบ from work, 1 โหลของกุหลาบเพื่อออกจากตอนที่เลิกจากที่ทำงาน and I showed up to my own door and I rang the doorbell, ผมก็ไปที่หน้าประตูบ้านผมก็ไปกดออดที่หน้าประตูบ้าน and my wife came to the door and ภรรยาผมมาที่นั่น here's some roses. I think it's our anniversary today." อันนี้คือกุหลาบอันนี้ฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันแอนนิเวอร์ซา And I รี spoke with no love in my voice. ผมเวลาผมพูดออกไปเนี่ยผม And ไม่ได้พูดด้วยความรัก My actions didn't show any love, แล้วการกระทำของผมก็ไม่ได้กระทำด้วยความรัก but yet I gave her roses. แต่ว่าผมก็เอากุหลาบให้หล่อนเนี่ย See, that is not true love. อันนั้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง But if you show up at the door and ถ้าเราไปที่ประตูบ้าน surprise your wife, ทำให้เขาเซอ you ร์ไพร say, "I ส์ love you so much. เราก็เพียงแต่พูดว่า I couldn't wait to come home and give these to ฉัน you." รักเธอมากที่สุดเลยฉันรอไม่ได้ที่จะเอากุหลาบอันนี้มาให้เธอ And she can sense the love แล้วเขาก็มี Feel ความ that you รู้สึก we're anxious ว่า to เขา show her มี your ความ love. รักต่อเขา There's a difference. อันนั้นมันแตกต่างกัน So the motivations of our heart และทำ can ด้วย determine ใจจริงของ whether the เรา giving and the ว่า lifting of เรา burdens ให้เขาด้วยพละใจของเขาเนี่ย is done for the right reasons. มันเป็นเหตุผล And the unbeliever คน having a heart of stone and ไม่เชื่อในใจเขาก็แข็งกระ a ด้าง heart อยู่แล้ว cold towards God, แล้วเขาก็ไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็ไม่รักพระเจ้า แต่เขาเป็นคนให้เหมือนกัน can act out of feelings and care and concern for people, ความรู้สึกเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเหมือนกัน but he's not motivated by wanting to glorify Christ. แต่ไม่ได้หนุนใจที่ว่าจะยกย่องทำไปด้วยการสรรเสริญ So I would stand next to someone that is giving food to a poor person, and I'm a believer and he's an unbeliever, ยืนข้างๆคนหนึ่งเชื่อพระเจ้าอีกคนหนึ่งไม่เชื่อพระเจ้าที่ก็เอาอาหารให้คนยากจน and I would be blessed to work side by side with that person, ผมก็จะได้รับการอวยพรอยู่ข้างๆคนนั้น and the hungry person would be fed แล้วคนที่หิ by ว both of us, เขาก็ได้รับ just the การ same. เขาได้รับการช่วยเหลือทั้งสอง But I would give glory to God แต่เราก็จะ for the ability เป็น and the การ grace สรรเสริ to ญ give ย to กย่องพระ others. เจ้าที่เรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น And so it is only those who are filled by the Spirit มีเฉพาะคนที่ Walking เป็น by the ด้วย Spirit พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ and whose actions are glorifying Christ who can fulfill the law of Christ. เขาเพื่อในการทำทุกอย่างเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพื่อจะได้ทำตามบทบัญญัติของพระคริสต์ We see this a little more as we go on in Galatians 6, and เราจะรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเมื่อเราไปตามในกาลาเทีย we see in verse 4 it says, "But let each one test his own work, and then his reason to boast will be in himself alone and not in his neighbor."
ในหัวข้อที่ 4เราเห็นแต่ละคนควรสำรวจการกระทำของตนเอง